สนจันทร์สุภเลิกนะครับเป็นโฟลเดอร์ของแบรนด์สูตรคิวครับถ้าลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะหุ่นแบบไหนเนี่ยก็สามารถใส่สูตรของเราได้เพราะเราสามารถปรับแก้ให้ตรงกับสรีระลูกค้าได้ความเข้าใจในรายละเอียดของลูกค้าเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลยที่ผมต้องการมอบให้กับลูกค้าด้วยครับนอกเหนือจากงานดีไซน์ที่ดีเนี่ยมันควรจะมาพร้อมกับราคาที่สมเหตุสมผลด้วยครับเวลาที่ผมเลือกที่จะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็อยากจะเลือกที่มันมีความคุ้มค่ามากที่สุดและที่สำคัญเนี่ยมันต้องมีความสบายมากที่สุดด้วย